ขณะเดียวกันในวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเองซึ่งขณะนี้ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ชั่วคราวก็เดินทางไปร้องเรียนและอุทธรณ์คำสั่งกับกองระบบพิทักษ์ยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยกรณีที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการหลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีไปพัวพันกับเว็บพนันด้วยนะคะส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้นะฮะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะที่ตอนนี้ก็ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ชั่วคราวก็เดินทางไปร้องเรียนนะครับแล้วก็อุทธรณ์คำสั่งกับกองระบบพิทักษ์ยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์กับสื่อวันนี้มีวลีใหม่อีกแล้วฮะบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีขบวนการที่ตนขอตั้งชื่อว่าขบวนการ4x100 สยบปีกพระพรหมเอาสิคำว่าพระพรหมมีความหมายแปลว่าสุรเชษฐ์ซึ่งหมายถึงกระบวนการดังกล่าวสกัดกั้นตนเองมีอักษรย่อ4 ตอได้แก่ต่อเต่าตุ้มไตรซึ่งสื่อทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นใครมีการแบ่งขั้นตอนทำงานออกเป็น4กระบวนการนี่ขบวนการที่1ชุดตรวจค้นตระกูล4 ตอเข้าตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายขบวนการที่2พนักงานสอบสวนชุดคดีสน.ทุ่งมหาเมฆไม่มีอำนาจสอบสวนต้องส่ง DSI ขบวนการที่3พนักงานสอบสวนชุดคดีสน.เตาปูนรู้ว่าไม่มีอำนาจสอบสวนแต่ไม่ส่ง DSI และปปช.ภายในกำหนดเพื่อรอเวลาออกหมายเรียกแล้วก็หมายจับและขบวนการที่4ชุดรักษาการแทนผบ.ตร.ตั้งกรรมการสอบสวนและให้ออกจากราชการนี่ทำไมถึงมีการกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็นมากหมายถึงตั้งคำถามกลับไปที่คนที่บิ๊กโจ๊กกำลังจะหมายถึงว่าอยากจะเป็นผบ.ตร.มากๆกันนะฮะนอกจากนี้เนี่ยตนจะฟ้องสารนิเทศแล้วก็กองงานเทคโนโลยีเพราะไปปลดป้ายตนเองออกตนเนี่ยยังไม่ได้ถูกออกจากราชการยังไม่ได้มีคำสั่งโปรดเกล้าลงมายังเป็นตำแหน่งรองผบ.ตร.เหมือนเดิมพลตำรวจเอกอิงคไพโรจน์ไปเป็นเลขาสมช.ตั้งนานแล้วทำไมยังมีป้ายพลตำรวจเอกอยู่ฟังบิ๊กโจ๊กดูฮะมีการแบ่งงานกันทำผมเรียนประชาชนเรียนทุกคนนะครับว่าอันนี้คือการแบ่งงานกันทำกระบวนการที่1นะค้นบ้านชุดตรวจค้นบ้าน4 ตอนะ4 ตอคือใครมีต่อเตาตุ้มไตอันนี้เรียกว่าแก๊ง4 ตอนะก็เข้าตรวจค้นบ้านผมนะไม่พบสิ่งผิดกฎหมายที่ผมเล่าอยู่ก่อนท่านรู้อยู่เยอะต่อมากระบวนการ4 ตอก็มากระบวนการที่2พนักงานสอบสวนชุดคดีทุ่งมหาเมฆสอบสวนไปสอบสวนมาเห็นแล้วนะครับเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเส้นเงินเนี่ยเกิน300โอนไปกลับเนี่ยทั้งพิมพ์พิไลทั้งบัญชีม้าหอยคิดเนี่ย500 กว่าล้านแต่อะไรครับแต่ไม่ยอมส่ง DSI นะเมื่อไม่ส่ง DSI ก็อะไรครับหลักกฎหมายคือไม่มีอำนาจสอบสวนนะครับทันทีที่ทราบทันทีว่าคดีเกินกว่ามีทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิดเกินกว่า300 ล้านหลักกฎหมายคือสื่อทราบอยู่แล้วไหมครับผมอธิบายว่าต้องส่ง DSI คุณเป็นแค่อะไรครับทุ่งมหาเมฆเป็นแค่อะไรเป็นแค่พยาบาลคุณไปทำคลอดไปได้เพราะคุณไม่ใช่หมอแต่คดีนี้เกิดขยันขึ้นมาทุกคดีเนี่ยนะครับที่เกียรหมดนะส่งDSIนะแต่คดีนี้ขยันมากนะเอาไปทำไปเองโดยไม่มีหน้าการสอบสวนก็เป็นการสอบสวนโดยมิชอบ1 จุดคดีนี้ไปไม่ถึงฝั่งฝันทำอะไรโยกไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะปปช.เห็นแล้วว่านะสอบสวนโดยไม่มีอำนาจปปช.เห็นแล้วว่าเฮ้ยคุณจะเละเทะละปปช.ก็เลยเรียกสำนวนคืนทั้งหมดตายละทำอะไรโยกไม่ได้ปปช.เรียกสำนวนคืนวันที่เท่าไหร่นะรู้ปปช.เอาอย่างนี้ปปช.เรียกสำนวนคืนวันที่2นะวันที่3นะทันทีเลยสวนหมัดเลยมาตั้งคดีใหม่อีกที่เตาปูนนะครับนะพอตั้งคดีใหม่ก็เอาอะไรครับเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อีกนะครับ
นะครับเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ก็คือก็เอาคดีเดิมมาแหละนะแต่เอามาซอยย่อยเขาเรียกว่าภาษาการเลือกตั้งว่าแบ่งซื้อแบ่งเจ้า บิ๊กโจ๊กเนี่ยยังบอกอีกนะฮะว่าคือพูดถึงเรื่องของกฎกตรฉบับใหม่ แล้วก็ยืนยันว่ารักษาการผบตรคนเนี้ยจะต้องติดคุกแน่นอน ถ้ายังอ่านกฎหมายไม่ขาด อยากให้กองงานวินัยฟังคำในสิ่งที่ตนเองอธิบายข้อกฎหมายด้วย อย่ายึดแต่ดุลพินิษขอให้ยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก แล้วก็ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะว่าเป็นผู้นำองค์กรตำรวจครับ คือผมมายื่นนะผมมายื่น2 ส่วนนะครับนะผมมายื่นต่อประธานกตรคือท่านนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามันต้องยื่นที่เลขากตรนะกับผมมายื่นกับประธานคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะเพื่อขอให้ผู้ถอนคำสั่งว่างั้นเถอะนะครับขอให้เพิกถอนคำสั่งนะเยียวยาผมเพราะเป็นคำสั่งโดยมิชอบก็แบบพี่สุวิระสมัยก่อนคือที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยยุคพี่สุวิระนะครับองค์กรเราเนี่ยมันมีพรบแบบเก่าพรบแบบเก่าเนี่ยนะครับเวลามีเรื่องก็ต้องไปยื่นศาลปกครองต่อมามีการร่างพรบแบบใหม่พรบแบบใหม่นี้คณะกรรมการร่างเนี่ยเขาก็มองว่าไม่อยากให้ตำรวจออกไปเรียกร้องหาความเป็นธรรมนอกองค์กรนะก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมขึ้นนะเวลาตำรวจมีเรื่องมีราวเนี่ยก็จะมาร้องคณะนี้นะครับแต่ถ้าร้องอันนี้แล้วยังไม่พอใจก็ไปใช้สิทธิยื่นศาลปกครองเพราะนั้นมันเป็นกระบวนการที่คัดแต่ว่าคณะนี้ยื่นมา100คณะนี้พิจารณาไปให้ความเป็นธรรมยุติได้ใช่ไหมครับไป50อีก50ไม่พอใจก็ไปยื่นถามศาลปกครองแต่เดิมเนี่ยไม่มีคณะนี้ก็ต้องไปศาลปกครอง100 คนเลยถูกไหมครับทีนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีคณะกรรมการที่ท่านบอกควรทำผมก็เลยมายื่นคณะนี้คือนายกรัฐมนตรีต้องแก้ปัญหานะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีมาบังคับบัญชาหมดนายกรัฐมนตรีต้องแก้ปัญหาถูกไหมครับถามว่าวันนี้ในสภาจะตอบเขายังไงจะตอบประชาชนยังไงถูกไหมครับตำรวจเป็นร้อยนะแบบนี้เป็น100เอางี้ไม่ต่ำกว่า500เพราะผมทำคดีมาผมรู้แต่มีผมคนเดียวที่ดูออกคือผมจะฝากถึงรักษาการผบ.นะครับว่าไอ้การทำแบบนี้นะครับมันจะตอบประชาชนยังไงนะครับมันจะตอบพวกน้องยังไงนะครับนะคือต้องเข้าใจว่าไอ้เกียรติยศเนี่ยนะครับนะเกียรติยศเนี่ยนะมันเกิดจากสังคมเขามอบให้มันเกิดจากคนอื่นมอบให้แต่ศักดิ์ศรีเนี่ยมันต้องมีด้วยตัวเองเอาล่ะวันนี้มีขบวนการ4 คูณ 100สยบปีกพระพรหมพร้อมอักษรย่อ4ต่อมานะคะรอติดตามน่าจะยาวนะเรื่องนี้มาต่อกันที่ทนายสิทธาดีกว่าค่ะวันนี้นะคะไปที่สน.เตาปูนค่ะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนนะคะพร้อมกับนำเอาหลักฐานเชื่อมโยงคดี2บิ๊กตำรวจไปด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะคะทนายสิทธาเนี่ยได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเส้นทางการเงินนะคะมามอบให้กับพนักงานสอบสวนซึ่งข้อมูลที่นำมามอบให้พนักงานสอบสวนณวันนี้ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ BNK Master เครือข่ายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กค่ะไปเทียบกับเครือข่ายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือว่าบิ๊กต่อด้วยแต่ไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนติดใจเรื่องไหนแต่มีหลายเรื่องวันนี้นะคะกองบังคับการตำรวจนครบาล2ร่วมสอบปากคำด้วยนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยได้สอบถามนะคะทนายตั้มค่ะว่าเรื่องของบิ๊กโจ๊กนะคะที่ตอนนี้เหมือนว่าจะเจอศึก2 ด้านทนายตั้มก็บอกว่าเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กมีเลือดนักสู้อยู่แล้วก็คงต้องสู้ต่อไปฟังกันค่ะสู้ต่อไปนะครับเมื่อกี้ก่อนออกมาเนี่ยก็ฟังเขาแถลงอยู่เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องวินัยเนี่ยผมก็ไม่ค่อยทราบดีเท่าไหร่อันนี้ให้ถามทางตำรวจน่าจะดีที่สุดนะครับก็เขาเลือกนักสู้อยู่แล้วครับก็คงต้องสู้ต่อไปนะครับของบิ๊กต่อเหรอใช่ก็กังวลครับกังวลเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคดีไม่ค่อยจะเดินไปไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่ตั้งคณะอะไรมาที่จะสามารถทำคดีได้ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่รับผิดชอบน่าจะเป็นแค่บกน. 2นะครับไม่ใช่ทางนครบาลลงมาตั้งคณะเองเหมือนกับคดีแรกจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี้ยควรจะเอาคดีคณะพนักงานสอบสวนคดีแรกนะครับที่ทำนะรองผู้บัญชาการนครบาลอะไรเนี่ยเขาทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วมันจะได้ทำง่ายขึ้นถ้าเกิดไปให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่มาทำก็ต้องมันเริ่มใหม่หมดนะครับคือ
รู้สึกว่าการดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยยากมากยากเหลือเกินนะครับเหมือนกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ค่อยใช้ความร่วมมือเลยนะครับมันไม่เหมือนกับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะเป็นเว็บพนันนะครับแล้วก็เป็นไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วกันนะครับดำเนินคดีเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันไม่มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนเจ้าที่ตำรวจสามารถไปหาหลักฐานได้เองนะครับอย่างคดีเนี้ยผมต้องหาหลักฐานให้ทุกอย่างนะครับก็ยังไม่มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเลยยังไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมผมเอาข้อมูลที่เคยแถลงข่าวเมื่อวันก่อนนะครับเอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับจะได้ทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับพยายามทำให้ทุกอย่างรับประเคนหลักฐานทุกอย่างทำทุกทางนะครับก็จะดูว่าทางพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยจะทำคดีให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ไหมนะครับกฎหมายจะต้องเป็นกฎหมาย วันนี้นะคะผู้สื่อข่าวสอบถามทนายตั้มค่ะว่าขณะนี้เส้นทางการเงินของบิ๊กต่อเกิน300 ล้านบาทแล้วมองว่าคดีนี้ควรไปถึง DSI หรือไม่ทนายตั้มบอกว่าคงต้องไปดูย้อนหลังว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่คดีของสน.เตาปูนไม่เข้าเงื่อนไขที่จะไปถึง DSI ได้นอกจากนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเจ้าที่ตำรวจจะได้มีการนัดหมายสายลับของตนมาให้การเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะและสัปดาห์หน้าจะเดินทางไปที่ปปง.เพื่อยื่นเรื่องให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะคะของดาบยาวแล้วก็รองฟางค่ะส่วนของบิ๊กต่อกับภรรยาหากรวบรวมเสร็จทันนะคะก็จะยื่นพร้อมกันค่ะผมคงจะต้องไปปปงครับนะเมื่อวานเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะจะไปยื่นร้องที่ปปงแล้วผมก็ตกใจนะไปยื่นก่อนผมอาจจะต้องไม่ต้องไปยื่นแต่ว่าก็มาฟังจากการแถลงข่าวนะครับเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็ไปแค่ไปบอกปปงว่าตัวเขาไม่มีอำนาจนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยตอนนี้ผมรวบรวมหลักฐานของรองฟางกระดาบยาวได้แล้วกับครอบครัวจะไปยื่นในอาทิตย์หน้านะครับแต่ส่วนของพลเอกต่อศักดิ์กับทางภรรยาเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงไม่รู้ว่าจะเสร็จในคราวเดียวกันหรือเปล่าถ้าคราวเดียวกันก็จะร้องไปพร้อมกันเลยขณะเดียวกันเมื่อวานที่ผ่านมาทนายตั้มเนี่ยเดินทางไปยื่นเรื่องที่ปปป.แล้วนะคะและพลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือว่าบิ๊กเต่าไม่รับสายตนไม่โทรกลับด้วยเชื่อว่าน่าจะหลบหน้าไม่อยากเจอจึงอยากจะฝากไปถึงบิ๊กเต่าให้แอคชั่นเหมือนที่ผ่านมาหน่อยอยากให้พิสูจน์ตัวเองอย่าเป็นเหมือนที่ถูกคนอื่นปรามาสขอให้ทำเป็นมาตรฐานเดียวกันกับคดีที่ก็ต้องไม่เว้นแม้แต่ผู้บังคับบัญชาค่ะว่าให้แอคชั่นนะครับเหมือนกับที่เคยผ่านมานะครับเพราะว่าอยากให้พี่เนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะครับอย่าเป็นเหมือนกับที่คนอื่นเขาปรามาสนะครับว่าเก่งเฉพาะกับคนอื่นนะครับกับพวกเดียวกันที่กระทำความผิดเนี่ยไม่กล้าดำเนินการนะครับก็ขอให้ดำเนินการเอาให้เหมือนกันนะครับหาพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ดำเนินคดีไม่เว้นนะครับแม้แต่เป็นผู้บังคับบัญชาถ้าเกิดทำผิดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ